ทุกนิยามความสำเร็จของท่านจะถูกสร้างขึ้นภายใต้วิถี11ประการและหากท่านสามารถเรียนรู้และสร้างกฎทั้ง11ข้อนี้ให้เกิดขึ้นกับท่านได้ชีวิตของท่านจะไม่มีข้อจำกัดอะไรเลย The Golden Path กฎทองคำศาสตร์แห่งความสำเร็จวิถี11ประการที่จะทำให้ท่านบรรลุทุกเป้าหมายในชีวิตตั้งแต่ระดับจิตวิญญาณระดับสภาวะไปจนถึงกายภาพของท่านเองเพราะนิยามความสำเร็จของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรในชีวิตท่านสามารถเข้าถึงได้ภายใต้กฎ11ประการเหล่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ The Golden Path ได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระทุกท่านเคยพ่ายแพ้ให้กับความโกรธไหมครับทุกท่านเคยรู้สึกว่าเมื่อใดก็ตามที่ตัดสินใจด้วยความโกรธผลลัพธ์มักจะทำให้ท่านเสียใจเสมอเคยเจอสภาวะแบบนั้นไหมครับหรือบางครั้งท่านก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำเพียงเพราะว่าถูกความโกรธเข้ามาครอบงำมันเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ท่านจะต้องเอาชนะให้ได้ผมลองให้คุณผู้ฟังนะครับใช้ระยะเวลาประมาณ30วินาทีนึกถึงช่วงเวลาที่ตัวเองแพ้ให้กับความโกรธแล้วก็ตอบสนองด้วยความโกรธและก็ได้ผลลัพธ์ที่ทำให้คุณเสียใจลองนึกดูครับมันมีเหตุการณ์อะไรบ้างและเมื่อทุกท่านนึกออกนะครับขอให้เก็บไว้ให้ดีครับเพราะผมจะพาคุณผู้ฟังมาเอาชนะสภาวะนั้นกันจะมีเวิร์กช็อปเล็กๆน้อยๆให้ทำครับและทุกท่านสามารถนั่งทำอยู่กับที่ได้เลยผมจะนำหนังสือเล่มนี้มาให้คุณผู้ฟังเรียนรู้ไปด้วยกันครับ Anger แปลว่าความโกรธหรือโทสะเป็นของพระจากฝั่งเวียดนามนะครับทิชนัทนะฮาร์ดผมอ่านชื่อไม่ค่อยถูกเหมือนกันครับแต่ประเด็นสำคัญครับนี่คือปรัชญาการเอาชนะความโกรธที่ลึกซึ้งเรียบง่ายและท่านสามารถเอามาใช้ได้ตอนนี้เลยแต่ก่อนอื่นผมจะมีคำถามหนึ่งผมอยากให้คุณผู้ฟังตอบกับตัวเองเพราะสิ่งนี้จะสะท้อนตัวตนที่อยู่ภายในของท่านมากๆครับความโกรธเป็นสิ่งจำเป็นไหมครับความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาหรือป๊อปอัพขึ้นมาผมขอให้คุณผู้ฟังคอมเมนต์ให้ผมหน่อยเพราะสิ่งนี้จะทำให้ท่านค้นพบคำตอบบางอย่างมันจะสะท้อนสิ่งที่อยู่ในจิตใต้สำนึกของท่านคอมเมนต์ให้หน่อยครับและคนที่จะได้ความลับหรือความรู้นี้มากที่สุดไม่ใช่ผมไม่ใช่ใครอื่นคือท่านเองและเราจะมาเอาชนะเพื่อนหรือศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดในชีวิตของเรากันความโกรธด้วยปรัชญานี้จะทำให้ท่านอยู่เหนือโทสะ Anger wisdom for cooling the flames ภูมิปัญญาในการดับไฟผมได้ตั้งชื่อในหน้าปกคลิปว่าจงดับไฟในบ้านของท่านมันมีที่มาที่ไปมีสตอรี่ที่ลึกซึ้งมากและนี่คือเรื่องราวที่อยากให้คุณผู้ฟังเก็บไว้ทั้งชีวิตครับก่อนอื่นเลยเราจะมาพูดถึงเฟสหนึ่งหากเราจะเอาชนะใครสักคนเราก็จะต้องรู้เขาแล้วก็รู้เราอย่างน้อยเราต้องรู้ก่อนว่าความโกรธมาจากไหนแล้วทำไมมันถึงมักจะทำให้เราเกิดสภาวะบางอย่างที่ทำให้ตัวเองเสียใจตลอดเลยข้อแรกครับพระท่านนี้ท่านได้กล่าวเอาไว้ว่า Anger isn't strictly a psychological reality ความโกรธมิใช่ความจริงและตัวตนของท่านก็ไม่ใช่ความโกรธเราไม่ใช่อารมณ์ของเรานั่นเองอารมณ์ที่เกิดขึ้นภายในก็คืออารมณ์ส่วนตัวตนของเราก็คือตัวตนสิ่งนี้เราสามารถแยกออกจากกันได้ครับคุณผู้ฟังเคยได้ยินไหมครับเวลาเกิดความโกรธสิ่งแรกที่ท่านต้องทำก็คือทำให้ตัวเองเป็นพยานที่มองเห็นความโกรธอย่าไปเป็นความโกรธเสียเองนั่นคือวิธีการเอาชนะที่ดีที่สุดมันไม่ใช่การทำลายมันไม่ใช่การต่อต้านมันเป็นเพียงแค่การมองครับตรงนี้ลึกซึ้งมากครับครั้งหนึ่งครับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสแก่สาวกจนท่านได้ส่งต่อความรู้นี้มาจนถึงคนรุ่นหลังเอาไว้ว่าความโกรธไม่ใช่สิ่งจำเป็นท่านทั้งหลายจงจำสิ่งนี้เอาไว้สิ่งใดก็ตามที่เกิดการตอบสนองภายใต้ความโกรธย่อมก่อให้เกิดความผิดหวังความเสียใจหรือแม้แต่หายนะความโกรธไม่ได้ดีและก็ไม่ได้แย่มันมีอยู่ของมัน
แต่การที่เราเอาความโกรธมาตอบสนองต่อสิ่งที่เราทำคิดและพูดต่างหากที่มันจะทำให้กลายเป็นปัญหาดังนั้นท่านทั้งหลายความโกรธไม่ใช่สิ่งจำเป็นเลยเรามีความรักความเมตตาสิ่งนี้สามารถแทนที่ความโกรธได้ดีชะงัดนักตรงนี้ลึกซึ้งมากครับนี่คือข้อแรกข้อ2 garbage in garbage out ถ้าท่านรับขยะเข้ามาท่านก็จะส่งขยะออกไปให้แก่โลกความโกรธครับคำว่า consume anger ก็คือหากเราพยายามรายล้อมชีวิตตัวเองไปด้วยสภาวะแห่งความโกรธความหงุดหงิดความไม่พอใจอุปสรรคต่างๆมันจะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับผมจะขอนำส่วนหนึ่งจากหนังสือ The Seven Habits ของคุณสตีเฟนโควีผู้ล่วงลับนะครับกฎข้อแรกก็คือ be proactive การใส่ใจในสิ่งที่เราควบคุมได้และเราจะสามารถรับผิดชอบชีวิตของตัวเองได้ความโกรธก็เป็นเช่นเดียวกันครับอะไรที่เรายิ่งจดจ่อสิ่งนั้นจะยิ่งขยายใหญ่ขึ้นทีนี้แหละครับจะเป็นตัวกำหนดเลยว่าความโกรธจะเป็นนายหรือจะเป็นทาสของเราเมื่อเกิดปัญหาและเราโฟกัสแต่อุปสรรคโฟกัสแต่ความเป็นไปไม่ได้เราจะกลัวเราจะหงุดหงิดเราจะโกรธและความลับอย่างหนึ่งก็คือหากท่านบริโภคสิ่งที่กระตุ้นความโกรธของท่านบ่อยๆความคิดของท่านคำพูดของท่านการกระทำของท่านก็จะเป็นไปตามนั้นและแน่นอนว่าทั้ง3องค์ประกอบนี้ส่งผลต่อโชคชะตาของพวกเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คำถามก็คือในแต่ละวันครับท่านโฟกัสกับอะไรเรื่องที่ทำให้ปิติยินดีเรื่องที่ทำให้เบิกบานใจท่านมองที่ข้อดีของคนหรือท่านสนใจแต่อุปสรรคท่านสนใจแต่ความวิตกกังวลในอนาคตที่จะเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือในความสัมพันธ์ท่านโฟกัสที่ข้อดีหรือข้อเสียของคนคุณเดล คาร์เนกี้ครับครั้งหนึ่งเขาได้กล่าวเอาไว้แบบนี้ครับหนทางอันเลิศเลยที่จะทำให้ท่านขจัดปัญหาทุกความทุกในด้านความสัมพันธ์ก็คือการมองที่ข้อดีของผู้อื่นครับนี่แหละครับท่านก็จะรับสารดีๆรับอินพุตดีๆเข้ามาและท่านก็จะส่งอินพุตดีๆต่อไปให้กับโลกครับทีนี้ครับคำว่าบริโภคสิ่งที่ไร้สาระโทรทัศน์อินเทอร์เน็ตโซเชียลมีเดียทุกท่านเชื่อไหมครับว่าสิ่งเหล่านี้จริงๆกระตุ้นความโกรธของคนได้ง่ายมากถ้าไม่เชื่อนะครับลองเปิดข่าวอะไรสักอย่างก็ได้ครับโดยเฉพาะการเมืองหรือแม้แต่เรื่องราวภายในประเทศจะมีการโต้แย้งจะมีการด่าตำหนิซึ่งกันและกันเสมอทั้งที่บางครั้งเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแก่นแท้ความจริงนั้นคืออะไรโดยเฉพาะเฟกนิวครับเฟกนิวทำให้คนเกิดความขัดแย้งและผู้ที่เอาข่าวมาเผยแพร่ชอบอะไรแบบนี้มากเพราะอะไรครับเพราะมันได้เรตติ้งและเขาก็จะยิ่งป้อนอินพุตที่เป็นขยะให้พวกเรามากขึ้นเรื่อยๆให้เราเจอความขัดแย้งให้เรารู้สึกโกรธรู้สึกแค้นมากขึ้นเรื่อยๆและเขาก็ได้เรตติ้งคำถามก็คือเราจะยอมตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นจริงๆหรอครับมีแค่คุณผู้ฟังที่ตอบได้ครับคำแนะนำสั้นๆนะครับในแต่ละวันได้โปรดครับอินพุตสิ่งที่ดีเข้ามาให้กับตัวเองและเมื่อท่านรับสิ่งที่ดีเข้ามาสิ่งที่ท่านส่งออกไปย่อมเป็นสิ่งที่ดีเลิศเช่นกันต่อไปเรามาดูข้อที่3ครับ Don't feed anger with anger action โปรดอย่าได้เติมเชื้อไฟแห่งความโกรธไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆหากท่านเติมเชื้อไฟให้มันท่านจะทุกข์ยิ่งกว่าเดิมผมจะให้คุณผู้ฟังลองนึกถึงประสบการณ์นะครับความสัมพันธ์จะเป็นอะไรที่ชี้ชัดมากในเรื่องนี้สมมติคุณผู้ฟังโกรธใครสักคนแล้วท่านควบคุมตัวเองไม่ได้ท่านเลยเลือกที่จะเดินไปด่าเดินไปทำร้ายด้วยวาจาหรือร่างกายอะไรก็ตามผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้ท่านรู้สึกมีความสุขหรือมีความทุกข์ยิ่งกว่าเก่าเสียอีกคุณผู้ฟังยังจำโมเมนต์นั้นได้ไหมครับที่อยู่ดีๆเราก็ควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วก็เผลอไปด่าใครสักคนคิดดูอีกทีไม่น่าเลยหรอผมเชื่อว่าทุกคนเคยเจออะไรแบบนี้ครับผมเองก็ไม่รอดเช่นกันดังนั้นครับความจริงก็คือยิ่งตอบสนองด้วยความโกรธอีโก้ของเรามันจะยิ่งชอบและอะไรที่ทำให้อีโก้ชอบอีโก้จะอยากได้มากขึ้นไปอีก
ยิ่งเราโกรธแล้วเราตอบสนองด้วยความโกรธอีโก้จะพยายามให้เราโกรธกว่าเดิมเพื่อที่เราจะตอบสนองสิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมแล้วอีโก้ก็จะได้รับพลังงานไปทีนี้แหละครับเราจะควบคุมตัวเองไม่ได้เลยผู้เขียนท่านนี้ครับพระทิชนัทธานนะครับท่านได้แนะนำเอาไว้ว่าเราจะเคยเห็นแคมเปญบางอย่างที่ว่าเวลาโกรธให้ไปทุบตีข้าวของเครื่องใช้ไปทำลายสิ่งของที่มันจะเป็นห้องทำลายข้าวของนะครับนั่นแหละครับคือการเติมเชื้อไฟแห่งความโกรธแล้วยิ่งท่านทำอะไรแบบนั้นท่านจะโกรธง่ายยิ่งกว่าเดิมซะอีกดังนั้นครับวิธีแก้ความโกรธอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกครับแค่มองมันต้อนรับมันแสดงความรักความเมตตาให้กับความโกรธนั้นและเดี๋ยวเขาจะจากไปเองไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมมีวิธีทำให้แต่เรามาที่เฟสที่2กันก่อน putting out of fire of anger จงดับไฟในบ้านของท่านเสียก่อนนี่คือเรื่องราวที่ผมชอบมากครับคุณผู้ฟังครับผมขอให้ทุกท่านตั้งใจฟังสิ่งที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ให้ดีเรื่องราวนี้จะติดอยู่กับท่านไปทั้งชีวิตและท่านจะเป็นผู้มีภูมิปัญญาอันสูงส่งที่ไม่พ่ายให้กับความโกรธอีกเลยคุณผู้ฟังลองนึกสถานการณ์แห่งหนึ่งครับท่ามกลางธรรมชาตินับร้อยนับพันมีบ้านอยู่หลังหนึ่งและก็มีชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นวันหนึ่งครับมีใครก็ไม่รู้ถือคบเพลิงมาแล้วก็เอาไฟไปจุดบ้านหลังนั้นชายคนนั้นที่เป็นเจ้าของบ้านเดินมาเห็นเข้าสิ่งที่เขาทำก็คือแทนที่เขาจะรีบไปดับไฟเขากลับวิ่งไล่จับโจรหรือไล่จับคนที่มาจุดไฟเผาบ้านจนสุดท้ายไฟมันก็ค่อยๆลุกลามบ้านหลังนั้นจนไหม้ไปทั้งหลังทุกท่านคิดว่าชายคนนี้โง่เขลาไหมครับโง่เขลาใช่ไหมครับเพราะถ้าเป็นเราไม่สนหรอกครับว่าใครจะมาเผาบ้านเราก็คงจะไปดับไฟในบ้านก่อนเพราะเดี๋ยวมันจะลามและทุกอย่างจะเสียหายแต่บางครั้งเราก็เป็นเหมือนชายคนนั้นเลยครับเวลามีใครมาทำให้เราหงุดหงิดทำให้เราโกรธมาจี้ปมหรือแตะอีโก้ของเราก็เปรียบเสมือนใครคนหนึ่งเอาไฟมาจุดเผาบ้านของเราแทนที่เราจะรีบเอาน้ำมาดับไฟที่กำลังลามไปเรื่อยๆแต่เรากลับเลือกที่จะวิ่งไปจับคนที่มาเผาบ้านเราจนท้ายที่สุดบ้านทั้งหลังของเราก็ไหม้จนไม่เหลือชิ้นดีเลยใช่ครับบางครั้งเราก็เป็นแบบนั้นกันจริงๆทีนี้แหละครับคุณผู้ฟังทุกท่านได้ปรัชญาไปแล้วเมื่อใดก็ตามที่มีใครมาทำให้ท่านโกรธมาทำให้ท่านหงุดหงิดมาทำให้ท่านไม่พอใจบางครั้งท่านไม่จำเป็นต้องสนเลยว่าใครมาทำแต่สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือดับไฟในบ้านแห่งจิตวิญญาณของท่านก่อนอย่าให้ไฟแห่งโทสะลุกลามเด็ดขาดเพราะถ้าท่านปล่อยไว้จิตวิญญาณแห่งนั้นจะไม่เหลืออะไรเลยจงดับไฟในบ้านของท่านเสียก่อนครับนี่คือเรื่องราวที่ดีที่สุดในปีนี้ของผมเลยก็ว่าได้ลึกซึ้งมากครับและผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็รู้สึกเชกเช่นเดียวกันเรามากันที่ข้อต่อไปคำถามก็คือเรารู้แล้วมีคนมาจุดไฟเผาบ้านเราแล้วถ้าไฟมันจะลามมีวิธีดับไหมอยากดับมากเลยเรามาเริ่มกันวิธีแรกครับ mindfulness จงเป็นพยานรู้เห็นถึงความโกรธยกตัวอย่างนะครับในศาสตร์ของจิตวิทยาจะมีรูปแบบการจัดการอารมณ์อยู่2แบบแรกก็คือทำให้ตัวเราเป็นบุคคลที่2ที่มองเห็นตัวเองอีกคนหนึ่งที่กำลังอยู่ในอารมณ์โกรธพอเรามีระยะห่างระหว่างอารมณ์และตัวเราจะมองเห็นตัวเองมากขึ้นและเราก็จะรู้สึกมีสติมากขึ้นเปรียบเสมือนครับในห้างสรรพสินค้าแล้วก็มีกระจกอยู่ด้านหลังให้ลูกค้าเห็นหน้าของตัวเองเพื่อที่ว่าพอลูกค้าเห็นหน้าตัวเองเขาจะได้ไม่ทำอะไรที่ทำให้ตัวเองอับอายหรือทำอะไรที่ไม่ดีเพราะพอเราเห็นตัวเองครับเราจะมีสติทีนี้แหละครับคุณผู้ฟังลองคิดภาพว่าตอนนี้ท่านกำลังโกรธอยู่แล้วท่านก็ move ตัวเองมาเป็นบุคคลที่2เห็นความโกรธข้างในท้องกำลังแน่นหัวใจกำลังเต้นแรงหน้ากำลังแดงกำลังอึดอัดกำลังหายใจไม่ทั่วท้องคุณผู้ฟังเริ่มเห็นแล้วนั่นแหละครับท่านจะมีสติมากขึ้นกับรูปแบบที่2ครับคิดภาพว่าตัวท่านเป็นแมลงวันข้างกำแพงผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นแมลงวันนะครับแต่มันใช้ได้ผลสมมติตอนนี้ท่านกำลังทะเลาะกับใครสักคนแล้วรู้สึกโกรธมากเลยลองเปลี่ยนมุมมองครับไปเป็นแมลงวันข้างกำแพง
สมมุติท่านเป็นแมลงวันเห็นคนสองคนกำลังทะเลาะกันอยู่แล้วก็โกรธไม่มีใครยอมใครในฐานะแมลงวันมันก็คงจะรู้สึกขำมากเลยว่ามนุษย์สองคนนี้มันกำลังทำอะไรกันอยู่ไร้สาระเสียเวลาเหลือเกินท่านจะมีสติมากขึ้นจากการทำแบบนี้ครับนี่แหละครับคือการเป็นพยานรู้เห็นถึงความโกรธและตัวตนของท่านเองต่อไปครับเรามาดูข้อที่3กันข้อนี้เรียบง่ายตรงตัวและท่านสามารถทำได้เลยเพราะมันอยู่ติดตัวของท่านมาตั้งแต่เกิดลมหายใจครับในยามที่โกรธในยามที่หงุดหงิดในยามที่วิตกกังวลลมหายใจครับอยู่กับสิ่งนั้นให้มากที่สุดสำหรับท่านที่ไม่เคยฝึกเลยผมเข้าใจครับว่าบางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องที่เราไม่รู้ตัวมันอาจจะยากมากแต่เมื่อท่านฝึกบ่อยๆครับเวลาไปต่อคิวและคิวมันนานคิดอะไรไม่ออกอยู่กับลมหายใจเวลามีใครมาทำให้ท่านไม่พอใจไม่ต้องตอบอะไรเขาเลยอยู่กับลมหายใจแล้วก็บอกขอเวลาแป๊บหนึ่งลมหายใจครับและวิธีหายใจที่ผมจะแนะนำก็คือหายใจด้วยท้องนะครับหายใจให้ท้องป่องเรามาลองกันคุณผู้ฟังหายใจเข้าลึกๆครับให้ท้องป่องและให้หน้าอกไม่ยกทีนี้พอหายใจสุดครับหายใจออกให้หมดครับพอหายใจออกจนใกล้จะหมดแล้วเขม่าท้องครับแล้วลมหายใจมันจะค่อยๆออกไปเรื่อยๆจนหมดทีนี้แหละครับพอลมหายใจออกหมดค่อยหายใจเข้าท่านจะหายใจเข้าได้ลึกกว่าเดิมและท่านจะมีสติกับตัวเองมากขึ้นทีนี้ความโกรธก็จะค่อยๆหายไปเองครับลมหายใจครับต่อไปครับวิธีที่4 inner body วิธีนี้ทรงพลังมากนะครับมือของท่านกำลังวางอยู่ตรงไหนคุณผู้ฟังจับจังหวะการเต้นของชีพจรตัวเองได้หรือไม่อากาศรอบๆตัวของท่านในตอนนี้เป็นอย่างไรถ้าท่านสามารถตระหนักถึงสิ่งนี้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนที่โกรธนะครับความโกรธจะมาแล้วก็ไปอย่างรวดเร็วเลยจะช้าหรือจะเร็วขึ้นอยู่กับว่าท่านฝึกบ่อยแค่ไหนนี่คือ inner body awareness ครับการรับรู้ถึงสภาวะร่างกายภายในของตัวเองเราอาจจะเคยได้ยินเรื่อง gut feeling ใช่ไหมครับความรู้สึกมวนท้องแน่นหน้าอกร่างกายพยายามจะส่งสัญญาณให้เราตลอดเวลาแต่เมื่อใดที่เรามองสัญญาณนั้นจะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนั่นเองและต่อไปครับวิธีที่5สมมติคุณผู้ฟังเจอความโกรธสิ่งแรกที่ท่านต้องทำก็คือดับไฟในบ้านถูกต้องไหมครับลองเอาประโยคนี้ไปใช้ครับจะพูดในใจหรือจะพูดออกเสียงก็ได้และความโกรธจะค่อยๆทุเลาลงความโกรธเรารู้ว่าท่านมาหาและตอนนี้เรามีความสุขมากขอบคุณที่เป็นห่วงลองทำดูครับและเดี๋ยวจะค่อยๆหายไปเดี๋ยวผมจะให้ทำเวิร์กช็อปในช่วงท้ายนะครับไม่ต้องห่วงเลยนี่เป็นปูพื้นฐานก่อนให้ทุกท่านเข้าใจที่มาที่ไปก่อนเรามาดูเฟสที่3กันครับ The language of true love วิธีจัดการชีวิตเมื่อท่านโกรธในด้านความสัมพันธ์ครับความทุกข์ทั้งหมดความสุขทั้งหมดของมนุษย์มาจากความสัมพันธ์คุณผู้ฟังยังจำหนังสือปรัชญาที่ว่าด้วยเรื่องของการกล้าที่จะถูกเกลียดได้ไหมครับอัลเฟรด แอดเลอร์ได้กล่าวเอาไว้ว่าสำหรับมนุษย์ความสุขและความทุกข์ทั้งหมดล้วนเกี่ยวเนื่องกับใครบางคนเสมอหากโลกนี้ไม่มีความสัมพันธ์และมีเราเป็นคนเดียวเราจะไม่ทุกข์และในขณะเดียวกันเราก็จะไม่สุขด้วยหากเราสามารถจัดการความขัดแย้งภายในความสัมพันธ์ได้ทั้งหมดเราจะไม่ทุกข์อีกเลยว้าวทรงพลังไหมครับเรามาดูกันว่าต้องทำอย่างไรสมมติคุณผู้ฟังกำลังโกรธใครสักคนวิธี3วิธีนี้ครับจะทำให้ท่านรับมือกับสิ่งนั้นได้โดยที่ท่านไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงใครเลยท่านแค่เปลี่ยนแปลงตัวเองครับวิธีที่1 a peace talk พูดด้วยความสุขุมเวลาโกรธนะครับอันนี้เป็นคำแนะนำซึ่งมันจะทรงพลังมากอย่าตอบแชทใครอย่าตัดสินใจเรื่องอะไรอย่าพูดกับใครโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อท่านโกรธมากแต่ถ้าจำเป็นที่จะต้องพูดจริงๆเอาเคล็ดลับนี้ไปใช้ครับข้อแรกพูดให้ช้าลงครับเมื่อท่านพูดเร็วโทสะมันจะพลุ่งพล่านครับแต่ถ้าท่านพูดช้าโทสะจะค่อยๆลดลงเปรียบเสมือนครับการที่เราทำตัวอกผายไหล่พึงเราจะรู้สึกยิ่งใหญ่เราจะรู้สึกพยองเวลาเราหดตัวเราก็จะรู้สึกหงอรู้สึกไม่ค่อยมีเรี่ยวแรง
เรื่องของความโกรธก็เช่นกันครับถ้าท่านใช้น้ำเสียงที่สุขุมความโกรธก็จะรู้สึกว่าเราก็เป็นคนใจเย็นนี่งั้นดับลงก็ได้แต่ถ้าท่านพูดเร็วพูดตะคอกแล้วก็ใช้น้ำเสียงที่มันกระโชกโคกฮากความโกรธจะยิ่งรู้สึกว่าโอเคได้เวลาออกโรงแล้วเรียบร้อยครับควบคุมตัวเองยากกว่าเดิมอีกพูดให้ช้าลงครับ peace talk กับตัวที่2น้ำเสียงเวลาโกรธครับผมจะแนะนำให้คุณผู้ฟังใช้น้ำเสียงในการเจรจาเหมือนที่ผมสอนในคลาส Empower Storytelling นะครับน้ำเสียงในการเจรจามันจะนุ่มมันจะช้ามันจะทุ้มมันจะไม่ได้เปล่งออกมาเต็มมากนี่คือน้ำเสียงที่แสดงถึงความสุขุมและความจริงจังน้ำเสียงนี้จะดับความโกรธได้ดีมากๆครับ2วิธีนะครับพูดให้ช้าลงและใช้น้ำเสียงให้ทุ้มและช้านี่คือ2วิธีนะครับ A peace talk กับข้อที่2 acceptance ครับยอมรับว่าตัวท่านโกรธสมมติคุณผู้ฟังกำลังโกรธใครสักคนท่านต้องยอมรับตัวเองก่อนว่าท่านกำลังโกรธอยู่เหมือนเดินเข้าไปในป่าแล้วเหยียบกับดักหมีครับสิ่งแรกที่ท่านต้องทำก็คือท่านต้องรู้ตัวก่อนว่าท่านเหยียบกับดักเข้าให้แล้วมิฉะนั้นท่านจะไม่รู้ว่าจะปลดกับดักเมื่อไหร่การยอมรับว่าท่านโกรธคือหนทางแรกของคนที่เข้มแข็งครับเราทุกคนเป็นมนุษย์ครับแล้วเราจะดับสิ่งที่ติดตัวมาเป็นสัญชาตญาณได้ง่ายๆมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะดูเป็นไปได้สักเท่าไหร่ดังนั้นการยอมรับคือวิธีการแรกยอมรับในความโกรธในตัวท่านและในอีกแง่หนึ่งจงยอมรับในสิ่งที่ผู้อื่นเป็นอย่าได้พยายามไปเปลี่ยนแปลงใครเพราะคนที่จะเสียใจมากที่สุดในการพยายามทำสิ่งนั้นคือตัวท่านเองข้อนี้ทำให้ผมนึกถึง The Laws of Human Nature ของคุณโรเบิร์ต กรีนครับในกฎข้อแรกเลย The Laws of Irrationality มนุษย์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่มีเหตุและมีผลขนาดนั้นจริงๆแล้วมนุษย์ใช้อารมณ์เกือบ 100% ด้วยซ้ำดังนั้นอย่าได้หาเหตุผลจากมนุษย์เลยอย่าได้พยายามเปลี่ยนแปลงมนุษย์ให้เป็น1ไปเป็น2มันเป็นไปไม่ได้การยอมรับในสิ่งที่คนคนนั้นเป็นการเคารพในสิ่งที่คนคนนั้นเป็นการพยายามที่จะปรับตัวเราเข้าหาผู้อื่นต่างหากคือภาพสะท้อนของผู้มีสติปัญญาอันสูงส่งอย่างแท้จริงครับ Embrace ครับยอมรับในตัวท่านและผู้อื่นกับวิธีที่3 with compassion you won't make any mistake ผมจะมีประโยคหนึ่งเวลาคุณผู้ฟังโกรธใครเวลามีใครทำอะไรให้ท่านไม่พอใจเอาประโยคนี้ตระหนักไว้กับตัวเองครับแล้วท่านจะเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์หรือรักผู้คนรอบข้างมากขึ้นทุกคนล้วนทำเต็มที่ที่สุดแล้วในทรัพยากรที่พวกเขามีหากมีใครทำให้ท่านโกรธจริงๆเขาทำเต็มที่เท่าที่เขาจะทำได้แล้วในทรัพยากรความรู้ความสามารถและสรรพสิ่งที่เขามีทุกคนล้วนทำเต็มที่แล้วครับหากคนคนหนึ่งขี้เกียจและท่านไม่พอใจในความขี้เกียจของเขาจริงๆแล้วเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าความขยันสำคัญอย่างไรและพอเขาไม่รู้เขาก็ไม่คิดว่าตัวเองจะจำเป็นต้องขยันแสดงว่าณเวลานั้นเขาทำเต็มที่แล้วในทรัพยากรความรู้ความสามารถและศักยภาพที่เขามีและถ้าท่านเข้าใจสิ่งนี้ครับท่านจะเข้าใจมนุษย์ทันทีเลยท่านจะไม่โกรธมนุษย์ง่ายๆด้วยเพราะท่านเข้าใจและเมตตานั่นเองนี่คือเฟสที่2นะครับในการบริหารจัดการความสัมพันธ์ขอไปครับเฟสที่3เรามาดูเฟสที่4กัน embrace anger with mindfulness ต่อไปนี้จะเป็นกระบวนการจัดการความโกรธด้วย mindfulness หรือการอยู่กับตัวเองครับทุกท่านเชื่อไหมครับท่านสามารถเอาชนะความโกรธได้โดยไม่ต้องรับความช่วยเหลือจากใครเลยท่านทำได้ด้วยตัวท่านเองข้อแรก wait for the pure water จงรอให้น้ำหายขุ่นเสียก่อนเรื่องนี้ผมชอบมากและขออนุญาตเล่าให้ฟังนะครับครั้งหนึ่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับได้พากลุ่มลูกศิษย์เดินทางไกลจนกระทั่งมาถึงจุดหนึ่งครับท่านต้องการพักกลุ่มขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและลูกศิษย์ก็พักริมทะเลสาบแล้วมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่งครับเป็นคนที่อายุน้อยที่สุดแต่มีความอดทนน้อยที่สุดเช่นกันพระพุทธเจ้าครับก็เลยต้องการที่จะสอนให้ลูกศิษย์คนนี้รู้จักกับความอดทนท่านก็เลยบอกให้ลูกศิษย์คนนี้ไปตักน้ำมาให้ดื่มหน่อยลูกศิษย์คนนี้เดินไปที่ทะเลสาบครับเห็นฝูงโคเพิ่งเดินผ่านทะเลสาบไปน้ำมันก็เลยขุ่นมากเลยลูกศิษย์เห็นดังนั้นก็เลยคิดว่าน้ำมันยังสกปรกอยู่
ไม่น่าจะให้ดื่มได้ลูกศิษย์ก็เลยเดินไปหาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็บอกว่าน้ำมันยังดื่มไม่ได้ครับมันยังสกปรกอยู่เลยพระพุทธเจ้าเงียบครับไม่ได้พูดอะไรต่อและสักพักหนึ่งท่านก็เอ่ยออกมาว่าไหนเจ้าลองไปดูอีกทีสิลูกศิษย์ก็เดินต่อไปครับก็เห็นว่าน้ำมันก็ยังขุ่นเหมือนเดิมก็เลยเดินกลับมาหาพระพุทธเจ้าลูกศิษย์ยังไม่ทันได้เอ่ยปากอะไรครับพระพุทธเจ้าเอ่ยมาบอกเลยว่าไหนไปดูอีกรอบสิลูกศิษย์ก็ไม่กล้าขัดครับก็เลยเดินไปอีกรอบหนึ่งแต่รอบที่3นี้น้ำมันตกตะกอนแล้วมันก็ใสเป็นที่เรียบร้อยแล้วการจัดการความโกรธก็เป็นแบบนี้เลยครับลูกศิษย์คนนั้นได้รู้อย่างหนึ่งเป็นสัจธรรมแห่งชีวิตบางครั้งปัญหาก็สามารถถูกแก้ได้ด้วยตัวมันเองน้ำที่ขุ่นเพียงแค่เวลาและการรอคอยมันก็อาจกลับมาใสได้เรื่องนี้ลึกซึ้งมากครับผมได้เล่าไว้ใน Oneness with All Life แล้วก็อีกหลายคลิปเลยเพราะมันเป็นปรัชญาที่อยากให้คุณผู้ฟังได้ตกผลึกจริงๆความโกรธสามารถจัดการได้ด้วยวิธีนี้ครับจงอดทนจงรอและความขุ่นข้องขุ่นเคืองจะค่อยๆตกตะกอนแล้วน้ำมันจะใสท่านจะมองเห็นทุกสิ่งได้อย่างกระจ่างแจ้งเมื่อท่านรู้จักอดทนรอครับ wait for the pure water นั่นเองทีนี้เรามาดูข้อที่2ครับ the knot of anger is ego so detach it ปมของความโกรธคืออีโก้ครับต้นเหตุของความโกรธคืออัตตาหรืออีโก้ที่ชอบยึดติดเมื่อท่านปล่อยการยึดติดท่านจะเป็นอิสระอัตตาจะชอบยึดติดว่าคนนั้นจะต้องทำแบบนั้นกับเราเราจะต้องคาดหวังให้คนนั้นทำแบบนั้นแบบนี้นั่นแหละครับต้นเหตุที่ทำให้เราโกรธประเทศจะต้องทำให้เราแบบนั้นแบบนี้เราจะต้องมีชีวิตแบบนั้นแบบนี้ถ้าไม่ได้สิ่งนั้นมาเราจะไม่มีความสุขนั่นแหละครับอีโก้ชอบมากเลยและเรามักจะโกรธง่ายเสียด้วยหากเรายึดติดกับสิ่งเหล่านั้นกับตัวที่2ที่เราจะพูดถึงครับสุดท้ายแล้วเราโกรธเพราะเรากลัวครับเรากลัวว่าทุกอย่างจะเกิดขึ้นภายใต้ความไม่แน่นอนเราเลยใช้ความโกรธเพื่อที่จะควบคุมให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราคิดแต่สุดท้ายแล้วความจริงของโลกนี้ก็คือโลกหมุนตลอดเวลาฤดูกาลเปลี่ยนผ่านตลอดเวลาแม้แต่น้ำก็ไหลลงจากที่สูงไปยังที่ต่ำทุกอย่างเกิดการผันเปลี่ยนตลอดเวลาการใช้ความโกรธเพื่อควบคุมความไม่แน่นอนคือการกระทำของผู้ไร้สติปัญญาผมไม่รู้นะครับผมจำประโยคนี้มาจากไหนอยู่ดีๆก็ผุดขึ้นมาแต่ความจริงแล้วก็คือเราโกรธเพราะเรากลัวครับหากมีใครมาแตะอีโก้เราโกรธเพราะเรารู้สึกว่าอีกฝ่ายจะไม่เคารพเรายิ่งกว่าเดิมเรากลัวหากมีใครสักคนมาทำลายความคาดหวังของเราก็กลัวว่าเราจะต้องเจอสถานการณ์แบบนี้อีกเราก็เลยใช้ความโกรธเข้ามาจัดการและแน่นอนครับเราแพ้เพราะความโกรธมักจะก่อให้เกิดความเสียหายโดยที่เราไม่รู้ตัวดังนั้นครับ using anger using suffering หากท่านใช้ความโกรธก็ไม่ต่างจากท่านอนุญาตให้ตัวเองทุกข์เท่านั้นเลยครับเรามากันที่ข้อสุดท้ายครับและก่อนที่เราจะไปเวิร์กช็อปกันสำหรับข้อนี้ครับหากความโกรธเปรียบเสมือนความมืดเป็นความมืดที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยน่ากลัวลึกลับ so let the sunlight shine to the dark จงส่องแสงที่ส่องไปยังความโกรธความโกรธพ่ายให้กับแสงส่องแสงไปยังความโกรธนั่นเองการเป็นพยานรู้เห็นหรือเขาเรียกว่าจิตเดิมแท้หรือจิตวิญญาณของท่านเปรียบเสมือนแสงสว่างครับความโกรธกลัวแสงนั้นเมื่อท่านมองไปที่ความโกรธก็คือการที่ท่านส่องแสงสว่างไปยังความโกรธนั่นเองและสุดท้ายความมืดจะพ่ายกับแสงเสมอดังนั้นครับเมื่อท่านโกรธจงส่องแสงแห่งการตื่นรู้และผู้มีสติปัญญาส่องไปยังที่นั่นและความโกรธจะค่อยๆมาลายหายไปเองและผมเชื่อว่าถ้าทุกท่านฟังมาตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงตอนนี้ท่านรู้แล้วว่าความโกรธจำเป็นหรือไม่โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่เวิร์กช็อปต่อไปนี้ครับจะเป็นเวิร์กช็อปถ้าคุณผู้ฟังสามารถนั่งเฉยๆแล้วก็ตามติดความรู้นี้แบบเต็มศักยภาพคนที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดคือท่านเอง
ข้อแรกครับจำตอนแรกได้ไหมครับที่ผมให้คุณผู้ฟังเลือกเรื่องที่ทำให้ตัวท่านรู้สึกโกรธมากที่สุดลองหลับตาครับหลับตาแล้วก็นึกภาพถึงสถานการณ์นั้นภาพที่ท่านเห็นเป็นอย่างไรคนที่ทำให้ท่านโกรธหรือสถานการณ์ที่ทำให้ท่านโกรธมันมีภาพออกมาเป็นอย่างไรครับเสียงที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นคนคนนั้นกำลังพูดอะไรกับท่านหรือสภาพแวดล้อมรอบตัวมันมีเสียงอะไรบ้างเสียงนั้นมันจะดังขึ้นเรื่อยๆจนท่านรู้สึกว่าท่านอยู่ณช่วงเวลานั้นและความรู้สึกที่เกิดขึ้นในสถานการณ์นั้นทำให้ท่านรู้สึกอย่างไรท่านอาจกำลังรู้สึกอึดอัดรู้สึกร้อนรุ่มทั้งใบหน้าหน้าท้องหน้าอกหายใจไม่ทั่วท้องความรู้สึกนั้นมันยิ่งชัดขึ้นไปเรื่อยๆครับเอาละครับทีนี้ลืมตาแล้วช่วยบอกกับตัวท่านเองทีว่าความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นเป็นอย่างไรและเราจะมาดูวิธีจัดการครับจำความรู้สึกนั้นไว้นะครับผมขอให้คุณผู้ฟังครับผ่อนคลายหัวไหล่ครับผ่อนคลายใบหน้าผ่อนคลายนิ้วมือและวางเท้าของท่านให้เต็มพื้นตอนนี้รู้สึกอย่างไรบ้างครับความโกรธเหมือนจะทุเลาลงใช่ไหมครับเพราะท่านได้ผ่อนคลายฟิสิกอลหรือร่างกายภาพของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยทีนี้วิธีที่3คุณผู้ฟังครับหายใจเข้าด้วยท้องเข้าให้ลึกที่สุดให้ท้องของท่านป่องออกมามากที่สุดและเมื่อหายใจเข้าสุดแล้วหายใจออกให้ลึกที่สุดและเมื่อหายใจออกจนเกือบจะสุดจงเขม่าท้องให้ลมในปอดออกมาให้หมดแล้วทีนี้ครับหายใจเข้ากลับไปอีกครั้งหนึ่งหายใจด้วยท้องลมหายใจตอนนี้เย็นหรือร้อนพลังชีวิตผ่านลมหายใจนั้นเข้าไปอยู่ในตัวท่านและไหลเวียนผ่านช่องว่างอันเป็นอนันต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านรู้สึกอย่างไรบ้างครับทีนี้ครับยังจำอารมณ์โกรธนั้นได้อยู่ใช่ไหมครับผมเชื่อว่ามันทุเลาลงไปเยอะแล้วทีนี้ขอให้คุณผู้ฟังเฝ้ามองตัวคิดนั้นไว้ครับตัวคิดที่ก่อให้เกิดตัวโกรธแล้วก็จงพูดออกมาว่ายินดีต้อนรับเจ้าความโกรธขอบคุณที่เป็นห่วงแต่เราจะผ่านมันไปได้ดังนั้นอย่าได้กังวลเลยพูดตามผมครับยินดีต้อนรับขอบคุณที่เป็นห่วงและเราจะผ่านมันไปได้อย่าได้กังวลเลยเป็นอย่างไรบ้างครับและทีนี้ครับผมเชื่อว่าความโกรธแทบจะหายไปจนเหลือศูนย์แล้วทีนี้พอมันหายไปเหลือศูนย์เรามาเพิ่มความสุขแทนดีกว่ารอบๆตัวในตอนท่านที่ท่านมองเห็นตอนนี้3สิ่งที่ท่านรู้สึกขอบคุณที่ยังมีมันอยู่มีอะไรบ้างครับไหนช่วยพูดออกมาเลยอะไรป๊อปอัพขึ้นมาสุขภาพของท่านสิ่งของของท่านอาหารของท่านหูของท่านที่ยังได้ยินตาของท่านที่ยังมองเห็นอะไรบ้างครับที่อยู่ดีๆมันก็ผุดขึ้นมาท่านเคยขอบคุณสิ่งเหล่านั้นบ้างหรือยังครับนี่คือวิธีการจัดการความโกรธแบบยูมัดเลยครับเปลี่ยนจากความโกรธเป็นความสุขได้โดยที่ท่านไม่ต้องลุกไปไหนและไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียวมหัศจรรย์ไหมครับและคนที่ค้นพบความจริงนั้นไม่ใช่ผมไม่ใช่ผู้นำคนใดในโลกคือตัวท่านเองท่านรู้ถึงความจริงสูงสุดในการมีชีวิตอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่คือบทเรียนทั้งหมดจากหนังสือ Anchor ครับสุดท้ายนี่ครับหากคุณผู้ฟังรู้สึกว่าจริงๆแล้วทั้งหมดมันคือการอยู่กับปัจจุบันให้เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังฟังต่อจากนี้เลยนะครับเพราะมันจะเชื่อมโยงกันได้อย่างมหัศจรรย์ The Power of Now เดี๋ยวผมจะแนบไว้ในท้ายคลิปนะครับหากคุณผู้ฟังฟัง Anchor จบแล้วต่อด้วย Power of Now ท่านจะตื่นรู้ทันทีเลยนี่คือหนังสือที่จะเป็น Masterpiece ของสิ่งที่ผู้ร่วมงาน The Library ได้รังสรรค์กันขึ้นมาและจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณผู้ฟังค้นพบปรัชญาสูงสุดของท่านเองและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากสนับสนุนพวกเราหรือใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้คุณผู้ฟังสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ครับในที่อย่างนั้นมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองหรือแม้แต่กฎทองคำแห่งความสำเร็จที่พวกเรา
และผู้ร่วมงานพยายามสร้างขึ้นมานี่จะเป็นอีกมาสเตอร์พีซหนึ่งที่พวกเราทำลงไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์ครับเพราะเป็นความรู้ที่เข้มข้นเจาะลึกและบางศาสตร์มันก็มีความดาร์กอยู่ในตัวเราจึงต้องเอาไปทำไว้ในพรีเมียมคอนเทนต์ครับหากคุณผู้ฟังต้องการรับชมผ่านช่องทางนี้นะครับทุกท่านสามารถรับชมได้ผ่าน www.thelibrarylearn.com หรือกดปุ่มจอยแล้วก็เลือก Premium Content ครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างด้วยเช่นเดียวกันและเช่นเคยครับเป็นเกียรติมากครับสำหรับวันนี้ที่เราได้มาเรียนรู้ด้วยกันขอให้คุณผู้ฟังเอาชนะความโกรธได้ทั้งชีวิตครับสุดท้ายคนที่รู้ความจริงสูงสุดคือตัวท่านเองสุดท้ายครับเพราะการเรียนรู้คือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพของเราอิสรภาพที่เกิดขึ้นจากความรู้จะทำให้พวกเรากล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการและนั่นคือเหตุผลที่เรามาเรียนรู้ในวันนี้ครับและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library เลยและตัวผมและออนยูสิงขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านและขอให้จักรวาลคุ้มครองครับสวัสดีครับ